สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาทำ Dependent Drop Down กันนะครับหรือที่บางคนเรียกว่า Drop Down 2ชั้นแต่คลิปนี้เราจะทำถึง3ชั้นด้วยกันนะครับหลักการมีอยู่ว่าเราจะมีข้อมูลอยู่ทั้งหมด3คอลัมน์นะครับก็คือคอลัมน์ Category Item แล้วก็ Brand นะครับถ้าเราเลือกข้อมูลใน Category สมมุติว่าผมเลือกเป็น Electronic นะฮะ ถัดถัดมานะฮะไอเทมก็จะโชว์ไอเทมที่มีอยู่ในอิเล็กทรอนิกส์นะครับสมมุติว่าผมเลือกเป็นแท็บเล็ตแบรนด์ก็จะโชว์มาเฉพาะไอเทมที่อยู่ในแท็บเล็ตเท่านั้นผมเลือกแบรนด์ Apple นะฮะและสมมุติว่าผมเปลี่ยนแคตตากรีนะครับจากอิเล็กทรอนิกส์เป็นโคดดิ้งนะฮะ มันก็จะมีสีแดงเตือนว่าข้อมูล2คอลัมน์ที่เหลือเนี่ยครับมันไม่สัมพันธ์กับคอลัมน์แรกดังนั้นผมก็จะสามารถเปลี่ยนได้ว่าโคดดิ้งผมต้องเลือกเป็นสมมุติเป็นจีนนะฮะแล้วก็แบรนด์ผมเลือกเป็น Levi เสร็จเรียบร้อยไฟล์ลักษณะนี้จะมีวิธีการเขียนสูตรยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องสร้างตารางขึ้นมาสำหรับทำดรอปดาวในแต่ละชั้นก่อนนะครับโดยที่ดรอปดาวชั้นที่1จะเป็นข้อมูลของ Category คอลัมน์นี้นะฮะดรอปดาวชั้นที่2จะเป็นข้อมูลของ Category และก็ Item คือก้อนนี้ส่วนดรอปดาวชั้นที่3จะเป็นข้อมูลของ Item และแบรนด์ตรงนี้นะฮะ วิธีทำเราจะทำโดยการใช้ตัว pivot table นะครับเราคลิกที่ตารางก่อนแล้วก็ไป insert pivot table เลือกเป็น from table ตรงนี้นะฮะเลือกเป็น exit worksheet นะครับแล้วก็เลือก location ที่เราจะสร้างตัว pivot table ผมเลือกเป็น E1 ช่องนี้นะครับกดโอเค แล้วก็คอลัมน์ที่เราต้องการก็คือ Category ผมเลือก Category สังเกตนิดนึงว่ามันจะต้องมาอยู่ที่ row ตรงนี้นะครับตอนนี้เราได้ Category เป็นคอลัมน์นี้เรียบร้อยแล้วแต่ว่า Grand Total เราจะไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นเรามาแต่งตัวนี้ไปที่ Design นะครับแล้วก็ไป Grand Total แล้วก็ปิดมันซะตรงนี้นะครับ ก็จะได้ข้อมูลของคอลัมน์แรกแล้ว ถัดมาคอลัมน์ที่2นะฮะใช้สำหรับดรอปดาวชั้นที่2ทำเหมือนกันก็คือ insert pivot table นะครับแล้วก็เลือก location ให้มันผมเลือกเป็น G1 ตรงนี้กดโอเค คอลัมน์นี้เราจะเลือกเป็น Category แล้วก็ Item นะฮะผมเลือก Category แล้วก็ Item สังเกตว่าจะมาอยู่ที่คอลัมน์ Row ตรงนี้แต่ว่าตอนนี้มีปัญหาว่ามันรวมกันเป็นคอลัมน์เดียวเราต้องการแยกมันเป็น2คอลัมน์คู่กันลักษณะนี้โดยที่คอลัมน์แรกเป็น Category แล้วก็คอลัมน์2เป็น Item นะครับวิธีทำก็คือไปที่ดีไซน์แล้วก็ไปที่ Report Layout เปลี่ยนตรงนี้นะครับให้เป็น Tabular Form ตรงนี้นะกดเลยสักครู่มันแยกออกมาแล้วแต่ว่ามีปัญหานิดนึงก็คือบรรทัดมันไม่ Repeat ลงไปตรงนี้แล้วก็มีแกน Total ด้วยดังนั้นเราจะแก้ทีละอย่างนะครับให้มัน Repeat ลงมาก่อน กดตรงนี้นะครับแล้วก็ที่ Report Layout นะฮะแล้วก็ไปที่ Repeat All Item นะฮะมันจะ Repeat ลงมาแล้วแล้วก็ Grand Total เอาออกเหมือนเดิมไปที่ Design Grand Total Off ให้หมดเลยนะฮะแล้วก็ Drop Down อีกชั้นหนึ่งผมลองอีกวิธีหนึ่งนะเดี๋ยวนะ Total มันยังติด Subtotal ของตัวนี้อยู่นี่ ต้องเอามันออกด้วยนะฮะพวกนี้ผมคลิกขวานะฮะนี่มี subtotal ตรงนี้ติ๊กตรงนี้ออกไปนะฮะคลิกขวานะติ๊กออกเรียบร้อยแล้วก็
ผมลองใช้อีกวิธีหนึ่งนะผม Copy ตัวนี้แล้วผม Copy กด Ctrl C นะครับเลือกพื้นที่กด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ตรงนี้อ่ามาแล้วก็ผมเปลี่ยนเป็นตรงนี้ต้องเป็นไอเทมแล้วก็แบรนด์ผมเลือกใหม่เป็นไอเทมและแบรนด์แล้วก็ผมเอา Subtotal ออกเรียบร้อยจัดหน้าตานิดหน่อยนะฮะตอนนี้ได้ข้อมูลมาแล้วแต่ว่าการทำแบบเนี้ยเวลาเรา refresh ข้อมูลน่ะตัวของ pivot table ความกว้างของคอลัมน์มันจะเปลี่ยนลองทดสอบอย่างนี้นะฮะผมลอง refresh ข้อมูลมันเปลี่ยนทีนี้เราไม่อยากให้มันเปลี่ยนให้เซตแบบนี้นะครับไปที่ตัว pivot table นะครับคลิกขวาแล้วก็มันจะมี pivot table option ตรงนี้นะฮะแล้วก็เราเอา auto fit column ตรงนี้ออกทำเหมือนกันทุกตารางนะครับ pivot table option แล้วก็เอา auto fit ออกอันนี้ก็เช่นกันนะฮะทีเนี้ยมันก็จะไม่ขยับแล้วนะฮะอ่าตอนนี้เราได้ตารางข้อมูลสำหรับดรอปดาวแต่ละชั้นเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นถัดมานะครับเราจะสร้าง drop down list แต่ละชั้นกันผมเตรียมข้อมูลก่อนผมไปที่คอลัมน์นี้นะฮะผม copy Ctrl C แล้วก็ผม Ctrl V แปะตรงนี้นะฮะตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เราจะทำ drop down กันตรงสีอะไรสีส้มนะฮะกลับมาสูตรหลักที่เราจะใช้ทำ drop down นะครับจะเป็นสูตร offset นะครับอยู่ตรงนี้โครงสร้างของสูตรก็คือขึ้นต้นด้วย offset ชื่อสูตรนะครับตามด้วยตามด้วยเอ่อเซลล์อ้างอิงนะครับแล้วก็มันจะระบุว่าจะต้องเคลื่อนที่จากจุดอ้างอิงเนี้ยขึ้นหรือลงจำนวนกี่เซลล์แล้วก็ไปทางซ้ายหรือทางขวาจำนวนกี่เซลล์นะครับจากนั้นมันก็จะบอกว่าเอาความสูงเท่าไหร่แล้วก็ความกว้างเท่าไหร่นะอธิบายอย่างนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นภาพเรามาค่อยๆลองดูกันนะฮะผมจะลองสร้าง drop down list ตรงนี้นะฮะเป็นชั้นที่1ผมกดเท่ากับ offset นะครับเปิดวงเล็บกดแท็บอุ๊บขอโทษครับเปิดวงเล็บนะครับแล้วก็เลือกเซลล์อ้างอิงนะครับผมเลือกที่ E1 E1 นะฮะแล้วก็ล็อกเซลล์ไว้กด F4 เพื่อไม่ให้มันขยับนะครับแล้วก็กดคอมมาจากจุด E1 ตรงนี้นะฮะผมจะต้องเลื่อนเมาส์ลงมาเป็นตำแหน่ง E2 ก็คือลงมา1เซลล์ผมกดเลข1นะครับถามว่าต้องเคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวาไหมตอนนี้มันเลื่อนลงมาจาก E1 มาเป็น E2 แล้วเราไม่ต้องการเคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวาแล้วเรากดเลข0นะฮะแล้วก็ความสูงของคอลัมน์เราต้องการ3ข้อมูลตรงนี้นะฮะเรากดเลข3แล้วก็ความกว้างของคอลัมน์เราต้องการคอลัมน์เดียวเรากด1ปิดวงเล็บได้มาแล้วนะฮะแต่ว่ามีปัญหานิดนึงว่าสูตรตรงนี้ของเรามันเป็นค่าที่เป็นตัวเลขคงที่ทั้งหมดเลยมันจะไม่แปรผันตามจำนวนข้อมูลที่มันเปลี่ยนไปนะฮะอย่างเช่นถ้าตรงนี้มันกลายเป็น4ข้อมูลแต่ว่าเลขของเรายังเป็น3อยู่มันจะไม่เปลี่ยนนะฮะดังนั้นเราต้องเปลี่ยนเลข3ตรงเนี้ยให้มันเปลี่ยนแปลงตามข้อมูลที่มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงด้วยวิธีทำก็คือเราจะใช้สูตร count if นะฮะเข้ามาช่วย count if นะฮะขอโทษทีครับไม่ใช่ count if count a ครับใช้ count a เข้ามาช่วย
นะสูตรก็คือเขา A นะฮะแล้วก็ผมเลือกพื้นที่นี้เป็นคอลัมน์นี้นะปิดวงเล็บสังเกตว่ามันนับได้4เพราะว่ามันนับเซลล์ที่มีข้อมูลอยู่ตรงนี้นะฮะ4แต่เราจะเอา3เราลบ1ดังนั้นเราสามารถเอาสูตรก้อนนี้นะครับเข้าไปแทนที่เลข3เมื่อสักครู่ได้นะฮะผมกลับมาสูตรนี้นะฮะตรงนี้ผมเปลี่ยนไปเป็นจาก3ผมใส่เป็น count A เปิดวงเล็บเลือกคอลัมน์นี้นะฮะผมล็อกคอลัมน์ไว้แล้วกันเหนียวนะฮะแล้วก็ลบ1เรียบร้อยได้ดรอปดาวชั้นที่1แล้วนะฮะผมเอาดรอปดาวชั้นที่1มันต้องมาอยู่ตรงนี้นะฮะสมมุติว่าผมเลือกเป็น Beverage แล้วกันดรอปดาวชั้นที่1เรียบร้อยผมลบช่องนี้ทิ้งก่อน ทีนี้การสร้างดรอปดาวขั้นที่2นะครับมันจะต้องแปรผันตามดรอปดาวขั้นแรกหมายความว่าถ้าดรอปดาวชั้นที่1นะฮะเลือกเป็น Beverage ดรอปดาวชั้นที่2จะต้องวิ่งมาหาก้อนนี้นะฮะแต่ถ้าดรอปดาวชั้นที่1นะฮะเลือกเป็น Coding ตรงนี้นะฮะชั้นที่2จะต้องวิ่งมาตรงนี้นะฮะถามว่ามันต้องทำยังไง สมมุติว่าเราเลือกเป็น Beverage นะฮะตรงนี้ข้อมูลที่เราต้องการเราต้องทำให้ได้ก้อนนี้ขึ้นมานะฮะเราใช้ offset เหมือนเดิมกดเท่ากับ offset ปิดวงเล็บเลือกเซลล์อ้างอิงผมเลือกที่ G1 ล็อกเซลล์ไว้กด F4 กดคอมมาการเลื่อนลงมาต้องเลื่อนลงมา1บรรทัดแล้วก็เลื่อนไปทางขวา1บรรทัดความสูง3บรรทัดนะฮะแล้วก็ความกว้างคอลัมน์มี1คอลัมน์วงเล็บปิด Enter ได้ข้อมูลที่ต้องการแล้วนะครับแต่ว่าข้อมูลเนี้ยมันยังเป็นค่าคงที่อยู่สังเกตตรงนี้นะฮะเป็นค่าคงที่ทั้งหมดเลยแต่ว่าเราต้องทำให้มันแปรผันตามข้อมูลที่เปลี่ยนไปอย่างเช่นถ้าเราเปลี่ยนเป็นโค้ดติ้งตรงนี้มันต้องวิ่งลงมาหาที่ตำแหน่งนี้ได้นะฮะวิธีทำก็คือตำแหน่งที่มันวิ่งก็คือตำแหน่งนี้ก็คือ row นะฮะตอนนี้เราเลือกที่ row เป็นค่าเป็น1นะฮะก็คือวิ่งลงมาแค่1บรรทัดเราต้องให้มันวิ่งลงมาตามตำแหน่งนี้ได้ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนเป็นเอ่อ match นะครับ match ด้วยค่านี้นะฮะ beverage ผมกดล็อกไว้ที่คอลัมน์เฉยๆนะครับแล้วก็หาค่าที่ไหนหาค่าที่คอลัมน์นี้กดล็อกไว้นะฮะ F4 ล็อกไว้แล้วก็ match แบบ0นะครับ exact match เสร็จแล้ว enter สังเกตว่าข้อมูลยังไม่ได้ตามที่ต้องการเพราะว่ามันขยับลงมาตรงนี้นะฮะอ่าตรงนี้นะฮะเหมือนกันเราต้องการให้มันขยับขึ้นไป1บรรทัดดังนั้นตรงนี้ตรงแมทตรงนี้เราลบ1กลับเข้าไปได้ตามที่ต้องการแล้วนะฮะแต่ความสูงมันยังไม่ใช่เพราะว่าความสูงมันเก็บที่3บรรทัดตลอดเวลาวิธีทำก็คือเราต้องเอาความสูงให้ตรงกับจำนวนของข้อมูลดรอปดาวชั้นที่1นะฮะอย่างตัวนี้มี3นะฮะความสูงก็ต้องกลายเป็น3ถ้าเกิดว่ามันกลายเป็น4ตรงนี้ก็ต้องตามเป็นกลายเป็น4ด้วยนะฮะวิธีทำก็คือเราจะใช้ count if นะฮะ count if นับจำนวนคอลัมน์นี้กด F4 ล็อกไว้ criteria ก็คือให้มันแมทกับอันนี้นะฮะผมล็อกตรงนี้ผมล็อกแค่คอลัมน์นะฮะ
ปิดวงเล็บ enter เรียบร้อยแล้วนะฮะทดสอบกันนิดหนึ่งผมเปลี่ยนค่านี้เป็นค่าอื่นอย่างเช่นเป็น electronic อ่าเปลี่ยนออกมาได้ตามที่ต้องการตรงกันตรงนี้นะฮะตรงกันได้เรียบร้อยแล้วดรอปดาวขั้นที่สองผมสมมุติว่าอิเล็กทรอนิกส์ผมสมมุติว่าผมเลือกเป็นแล็ปท็อปตรงนี้นะฮะทีนี้ดรอปดาวขั้นที่สามบ้างการทำดรอปดาวขั้นที่สามนะครับก็คอนเซปต์เดียวกันกับดรอปดาวขั้นที่สองเราเริ่มต้นด้วย offset อ้างอิงโดยช่อง J1 ผมล็อกเซลล์ไว้กด F4 คอมมาโรที่ต้องการทีนี้เรารู้แล้วนะฮะเราใส่เมื่อกี้บอกว่าเป็น match นะฮะค่า lookup value มองค่าไหนมองค่านี้นะฮะล็อกที่คอลัมน์ไว้กด F4 1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งกด3ครั้งนะฮะล็อกคอลัมน์ไว้พื้นที่ไหนพื้นที่นี้คอลัมน์นี้กดล็อกคอลัมน์ F4 ไว้ match แบบไหนแบบ match exact match กด0วงเล็บปิด-1นะฮะให้มันถอยกลับขึ้นไป1บรรทัดถัดมาคอลัมน์เอาจำนวนคอลัมน์ต้องเลื่อนไปทางขวา1คอลัมน์กด1นะฮะเพื่อให้มันเลื่อนจากคอลัมน์ J กลายเป็นคอลัมน์ K แล้วก็ความสูงก็ต้องนับจำนวนของบรรทัดที่ตรงกับแล็ปท็อปนะครับก็คือการใช้ count if เปิดวงเล็บข้อมูลที่ต้องนับก็คือตรงนี้นะฮะ criteria ขอโทษทีกลับไปนิดหนึ่งต้องล็อกเซลล์ไว้ก่อนกด F4 แล้วก็คอมมา criteria ก็คือแล็ปท็อปตัวนี้ผมล็อกไว้กด F4 3ครั้งล็อกแค่ตัวคอลัมน์นะฮะวงเล็บปิดความสูงโทษทีครับความกว้างของคอลัมน์เอาคอลัมน์เดียวกด1วงเล็บปิด Enter ได้มา2ค่าตรงไม่ตรงแล็ปท็อปมี2รายการแล็ปท็อปมี2รายการตรงกันตรงนี้นี่มี2รายการตรงเรียบร้อยแล้วนะครับสมมุติว่าเราใส่ del ตอนนี้เราได้ข้อมูลดรอปดาวเรียบร้อยแล้วทั้ง3รายการนะครับขั้นถัดมาก็คือเดี๋ยวเราต้องเอาสูตรที่เราใส่ที่เราสร้างไว้ตรงเนี้ยไปสร้างดรอปดาวกันนะครับวิธีสร้างดรอปดาวนะครับเราจะไปที่ตัว Data แล้วก็ตรงนี้นะครับ Data Validation ทีเนี้ยเราจะเอาสูตรที่สร้างไว้ตรงนี้ครับไปยัดใส่ตรงนี้นะฮะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเรามาทำกันก่อนอื่นเรา Copy สูตรดรอปดาวขั้นที่1ก่อนกด Ctrl C นะฮะ Copy ไว้แล้วก็เลือก M2 นะฮะพื้นที่ตรงนี้ไปที่ Data แล้วก็ Data Validation ตรงนี้นะฮะตรงนี้เลือกเป็น list list อยู่นี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ source ตรงนี้แปะไปเลยกดโอเคดรอปดาวขั้นที่1มาแล้วกดได้นะฮะจะเห็นว่าเซลล์นี้มันจะวิ่งตามด้วยนี่นะมันจะวิ่งตามตรงนี้นะครับผมกดเป็นโค้ดนี่มาแล้วนะฮะแล้วก็ผมเปลี่ยนเป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็มาแล้วนะฮะดังนั้นเดี๋ยวเราจะ Copy สูตรนี้นะครับไปยัดใส่ตรงเซลล์นี้เป็นขั้นที่2ถ้าเหมือนเดิม Data แล้วก็ไปที่ Data Validation ตรงนี้เลือกเป็น List แล้วก็แปะลงไปกดโอเคขั้นที่3นะฮะ Copy ตรงนี้ไปนะครับ
สร้างดรอปดาวขั้นที่3ไปที่ช่อง O2 Data แล้วก็เหมือนเดิมกดไปที่ List แล้วก็แปะลงไป Ctrl V โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเทสกันนิดหนึ่งผมเปลี่ยนเป็นโค้ดแล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนตามนะฮะแล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนตามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ตอนนี้มันมีปัญหานิดหนึ่งก็คือสมมุติว่าผมเปลี่ยนข้อมูลผมเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ตรงนี้นะผมเปลี่ยนเป็นอิเล็กทรอนิกส์สังเกตว่า list ของ drop down มันเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่าข้อมูลเลือกมันยังเป็นเลือกตัวนี้อยู่ซึ่งมันไม่ได้อยู่ใน list นี้มันไม่ได้อยู่ใน list นี้นะฮะมันไม่ได้อยู่ดังนั้นเดี๋ยวเราจะต้องสร้าง conditional formatting ขึ้นมาเพื่อในกรณีที่เลือกข้อมูลในแต่ละลำดับชั้นมันไม่สัมพันธ์กันนะครับ การทำ conditional formatting เพื่อเช็คค่าของ drop down แต่ละชั้นว่าสัมพันธ์กันหรือไม่นะครับเรามีคอนเซปต์ก็คือเราจะเช็คค่าว่าค่าที่เราเลือกตรงนี้นะครับมันมีอยู่ใน list ของ drop down ตรงนี้หรือไม่นะฮะสูตรที่ใช้ในการตรวจเช็คตัวนี้ก็คือสูตร count if หรือ count if s นะครับกรณีนี้ผมจะใช้เป็น count if s นะครับก็คือเราจะนับจำนวนว่า ลิสต์เนี้ยมันมีจำนวนที่ตรงกับดรอปดาวที่เราเลือกอยู่จำนวนเท่าไหร่นะฮะถ้าจำนวนที่มันตรงกันเป็น1แสดงว่าข้อมูลของเรามันมีอยู่ในดรอปดาวซึ่งมันจะถูกต้องดังนั้นไม่ต้องแจ้งเตือนแต่ถ้ามันนับแล้วมันกลายเป็น0นั่นหมายความว่าข้อมูลเราไม่มีอยู่ในดรอปดาวนะฮะดังนั้นมันจะต้องเกิดการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ มาเขียนกันเป็น count if s เปิดวงเล็บแล้วก็ criteria range นะครับก็คือก้อนนี้นะฮะโดยที่เราจะนับค่าที่ตรงกับอันนี้นะครับปิดวงเล็บเท่ากับ0นะเพราะว่าจะเช็คว่ามันเท่ากับ0หรือไม่ตอนนี้กลายเป็น true แสดงว่าค่ามันเท่ากับ0อยู่แสดงว่าไม่ตรงนะฮะต้องแจ้งเตือน เราเปลี่ยนใหม่ลองดูเราเปลี่ยนเป็นตรงนี้ตรงนี้นะโซดาอยู่ในเครื่องดื่มค่ากลายเป็น false แล้วไม่ต้องแจ้งเตือนนะครับทีนี้เราได้ค่าที่ต้องการตรงนี้แล้วเรามาแทนค่ากลับจากสูตรตรงนี้นะครับ n5 มันคือก้อนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรา copy ก้อนนี้ทั้งก้อน Ctrl C แล้วก็ไปใส่แทนค่าที่ n5 ตรงนี้ Ctrl V Enter แล้วก็อย่าลืมตรงนี้นิดนึงนะฮะ n2 ตรงนี้ควรจะล็อกเอาไว้ด้วยไม่ให้มันเคลื่อนนะล็อกคอลัมน์เอาไว้กด Enter ตอนนี้ได้ดรอปดาวขั้นที่2แล้วนะฮะสำหรับตัว conditional formatting ทีนี้เรามาทำ conditional formatting ของ drop down ขั้นที่3นะครับหลักการเดียวกับขั้นที่2เลยก็คือเราจะเช็คว่าข้อมูลที่เราเลือกตรงเนี้ยมันมีอยู่ใน list นี้หรือเปล่านะฮะวิธีทำก็สูตรเดียวกันใช้ count if s เปิดวงเล็บแล้วก็ไปที่ range นี้จะเทียบข้อมูลนี้นะฮะกดเลือกวงเล็บปิดเทียบเท่ากับ0หรือเปล่านะฮะเรียบร้อยแล้วนะฮะจากนั้นเราแทนค่าตรงนี้ list ที่เราทำ drop down ไว้กับแทนค่ากลับไปตรงนี้นะฮะกด enter เดี๋ยวนะครับมีcopy มาไม่ครบ
เสร็จตกตัวโอเรียบร้อยแล้วทีนี้ตรงนี้มันยังไม่เพียงพอเพราะว่าค่าที่เราเช็คของดรอปดาวขั้นที่3ตรงเนี้ยเราต้องเช็คไปถึงดรอปดาวขั้นที่2ด้วยก็คือถ้าขั้นที่2มันผิดขั้นที่3มันก็ต้องผิดด้วยนะฮะดังนั้นสูตรที่มันควรจะเป็นก็คือมันควรจะเอาก้อนนี้มาด้วยนะครับผม Copy ของดรอปดาวขั้นที่2นะครับกด Ctrl C Copy แล้วก็ตรงนี้มันต้องกลายเป็นขอโทษตรงนี้นะมันต้องกลายเป็น or แล้วก็ดรอปดาวขั้นที่2ใส่เข้าไปคอมมาแล้วก็ปิดวงเล็บตรงนี้ผมลืมใส่ล็อกเซลล์ไว้สูตรมันต้องเป็นแบบนี้นะครับก็คือหมายความว่าถ้าขั้นที่1มันเป็น0นะฮะก็คือไม่มีหากันไม่เจอนะฮะในขั้นที่1หรือหากันไม่เจอในขั้นที่2มันก็ต้องแจ้งเตือนทั้งคู่นะครับกด Enter เรียบร้อยแต่สูตรนี้ยังไม่เสร็จเพราะว่ากรณีถ้าไม่เลือกเลยตรงนี้ปุ๊บมันจะขึ้นเป็น NA ตรงนี้นะดังนั้นเราต้องแก้ด้วยการใส่ if error เข้าไปนะฮะ if if error ครอบไว้ว่าถ้ามัน error ก็ให้เป็น0ด้วยเพื่อจะได้แจ้งเตือนนะครับทั้ง2ตัวเลย if error นะครับเป็น0จะต้องแจ้งเตือนนี่เรียบร้อยกด enter ตอนนี้นะฮะเงื่อนไขของ conditional formatting drop down ขั้นที่2และ3เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาเงื่อนไขตัวเนี้ยกลับเข้าไปใส่ใน drop down ตรงนี้นะครับวิธีการสร้าง conditional formatting นะครับเดี๋ยวเรา copy ตรงนี้ก่อนสูตรนี้เดี๋ยวเราจะต้องใช้ Ctrl C นะครับเรามาเลือกเซลล์ที่เราจะต้องการสร้าง conditional formatting ในที่นี้ก็คือเซลล์ N2 ตรงนี้นะฮะเราไปที่ Home นะฮะแล้วก็ตรงนี้ conditional formatting เลือก new row นะฮะ new rule นะฮะแล้วก็ไปที่ตรงนี้นะฮะ use formula แล้วก็เราแปะลงไปเลย Ctrl V แล้วก็ format กดตรงนี้เลือกตามต้องการผมจะเลือกเป็นฟิลเป็นสีแดงแล้วก็ตัวหนังสือฟอนต์ผมจะเลือกเป็นสีขาวแล้วก็ตัวหนากดโอเคแล้วก็กดโอเคแดงมาเลยนะฮะเพราะว่ามันยังไม่ได้เลือกข้อมูลเราลองเลือกไม่แดงแล้วสมมุติว่าเปลี่ยนข้างหน้าแดงแล้วโอเคอันนี้ถูกต้องนะครับดรอปดาวขั้นที่3นะฮะทำเช่นกัน Copy สูตรนี้นี่กด Ctrl C Copy นะครับแล้วก็มาที่ช่อง O2 ตรงนี้ไปที่ conditional formatting แล้วก็ new row นะฮะ new rule แล้วก็ไปที่ use a formula แล้วก็แปะลงไปเลย Ctrl V กด format เลือกตามต้องการผมฟิลเป็นสีแดงแล้วก็ฟอนต์ฟอนต์สีขาวนะครับแล้วก็ตัวหนากดโอเคกดโอเคเรียบร้อยเตือนขึ้นมาสีแดงเพราะว่ายังไม่ได้เลือกข้อมูลเลือกเสร็จจบนี่ตรงสมมุติว่าผมลองเปลี่ยนข้อมูลตรงกลางตรงนี้เป็นจีน
อ่าสีแดงแล้วนะฮะอ้าวเดี๋ยวนะทำไมสนีกเกอร์เป็นไม่เออร์เลอร์ล่ะสนีกเกอร์พูม่ามีไหมอ๋อสนีกเกอร์มีพูม่าไม่เออร์เลอร์สปอร์ตก็มีพูม่าก็เลยไม่เออร์เลอร์ผมเปลี่ยนเป็นรีบอกก็ได้เปลี่ยนเป็นสปอร์ตเออร์เลอร์แล้วโอเคใช้ได้ถูกต้องทีนี้ข้อมูลตรงเนี้ยครับถ้าเราพิมพ์บรรทัดใหม่เข้าไปสูตรมันยังไม่วิ่งตามนะฮะดังนั้นถ้าเราจะใช้งานจริงๆนะฮะตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นฟอร์แมตที่เป็น Table ดีกว่านะฮะวิธีทำก็คือกด Ctrl T Create Table กดโอเคดังนั้นถ้าเราจะเพิ่มบรรทัดใหม่เข้าไปตรงนี้สมมุติว่าผมใส่เป็น Electronic Enter สูตรมันก็จะวิ่งตามลงมาเลยนี่แบบนี้นะครับอันนี้เลือกให้ถูกต้องนี่นะครับหรือว่าใส่เป็น coding ตรงนี้ก็ได้ control ผมแปะเป็นตัวหนังสือแปะ value เฉยๆนี่มาแล้วนะฮะก็จะใช้งานได้สะดวกนะครับอันนี้เป็นวิธีแรกนะครับสำหรับการทำ drop down โดยวิธีการสร้าง pivot table ให้มันอ้างอิงมันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่น่าจะดีกว่านี้นะครับก็คือการใช้ตัว Power Query ช่วยนะครับเดี๋ยวไว้พบกันคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ